เชิญค่ะเดซราซิกวิสกี้สกี้โฮเทลเคเดตค่ะไปครับที่กันตาโลโฮเทลราซิกวิสกี้สกี้โฮเทลเคเดตสี่แยกอนุสาวรีย์หลวงปู่ตาเมืองครับรับสุนทรภพได้คิวระดับ5ครับคิวเบอร์5ครับคิวอยู่หน้า73ค่ะเดซราซิกวิสกี้สกี้โฮเทลเคเดตสี่แยกพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เราส่งสัญญาณประจำวันกับเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับเดซราซิกันฟาบาโวได้คิวระดับ5มิเตอร์5เดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับได้คิวระดับ5นะคะมีแบงค์ค่าเล็กน้อยนะคะภารกิจที่เหลือรับลื่นค่ะคิวอยู่88เดนเจอร์ไปค่ะโครูทีอินเดียวิกตาโรมิโอครับเชิญค่ะเอโคทูทีอินเดียวิกตาโรมิโอคิวเรียค่ะด้วยความขอบคุณครับสวัสดีครับโมเดลโซนาซิกอันฟาบราโวผมเป็นโครูทีอินเดียวิกตาโรมิโอQTS อำเภอสีเทพครับวันนี้ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันรับส่วนในคิวเคระดับ5อิมิเตอร์ฟูลสเกลครับภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความแล้วลื่นนะครับ QU ครับ7388สวัสดีค่ะเอโคทูทีอินเดียวิกตาโรมิโอวันนี้ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันค่ะเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับเดซราซิกันฟาบาโวได้คิวเคระดับ5มิเตอร์ฟูลสเกลเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับได้คิวเคระดับ5มิเตอร์ฟูลสเกลเช่นเดิมภารกิจรับลื่นค่ะคิวอยู่88เรียนเชิญต่อไปค่ะเดซราซิกันฟาบาโวกำลังเปิดทำการทดสอบสัญญาณประจำวันค่ะนักวิทยาศาสตร์ท่านใดต้องการทดสอบสัญญาณประจำวันจะเรียกเข้ามาได้ค่ะเชิญอีกครั้งค่ะเอโคทูทีนเดียยังกี้วิสกี้คิเดตันโรวิงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะครับสวัสดีครับผมเอโคทูทีอินเดียยังกี้วิสกี้ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันระดับ5สวัสดีค่ะเอโคทูทีนเดียยังกี้วิสกี้คิเดตันโรวิงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เราสอบสัญญาณประจำวันกับเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับเดซราซิกันฟาบาโวได้คิวเคระดับ5เดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับได้คิวเคระดับ4นะคะวันนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะถ้ายังไงภารกิจที่เหลือรับด้วยนะคะคิวอยู่88เดินเจอต่อไปค่ะเอโคทูทีอินเดียสุรุอัตกาครับเดินเชิญค่ะเอโคทูทีอินเดียสุรุออสกาคิเดค่ะสวัสดีครับที่กันฟาบาโวผมเอโคทูทีอินเดียสุรุอัตการับส่วนฟาบาโวระดับ5เอมิเตอร์ฟูลสเกล QTS ตำบลยางงาม QU 7388ครับสวัสดีค่ะเอโคทูทีอินเดียสุรุออสกาคิเดตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ต้องสอบสัญญาณประจำวันกับเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับเดซราซิกันฟาบาโวได้คิวเคระดับ5มิเตอร์ฟูลสเกลเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับได้คิวเคระดับ5มิเตอร์ฟูลสเกลเช่นกันค่ะภารกิจรับเป็นค่ะคิวอยู่88เดินเชิญต่อไปค่ะเอโคทูทีอินเดียสรุซิล่าหนองไผ่ครับเชิญค่ะเอโคทูทีอินเดียสุรุซิล่าคิเดนอำเภอหนองไผ่ค่ะครับขอบพระคุณครับที่อัลฟาบราโวเอโคทูทีอินเดียสรุซิล่าร่วมบริษัทสัญญาประจำวันวันนี้รับสูตรให้ฟูลสเกลครับเกียวยู88สวัสดีค่ะเอโคทูทีอินเดียสุรุซิล่าคิเดนอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เราสอบสัญญาประจำวันกับเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับเดซราซิกันฟาบาโวได้คิวเคระดับ5มิเตอร์ฟูลสเกลเดซราซิกันฟาบาโวสามารถรับได้คิวเคระดับ5มิเตอร์ฟูลสเกลเช่นกันค่ะภารกิจรับลื่นค่ะคิวอยู่88เดินเชิญต่อไปค่ะ